100% จะถึงบ้านก่อนแบตหมดหรือเปล่าสวัสดีค่ะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำคลิปวอล์กนะคะวอล์กทั้งวันของเคสเลยใครที่สงสัยว่าแบต iPhone 15 Pro จะใช้งานได้ทั้งวันไหมเดี๋ยววันนี้จะมาวอล์กให้ดูทั้งวันเลยนะคะว่าแบตมันจะหมดจนถึงกี่โมงอาจจะไม่ถึงหมดแล้วก็จะถ่ายประมาณสัก 5% 2-3% ว่าจะถึงกี่โมงดูกันนะคะดูให้จบนะทุกคน8:52แบตเราจะเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ดีค่ะชุดคือซ้ำกับวีคที่แล้วไหม เสื้อตัวนี้ใส่ดีมากมันใส่ดีมากเลยอ่ะเท่ไหมพี่ไม่ค่ะพี่อันนั้นโปรนั้นอ๋อไว้ใจเขาไว้ทางคืนนี่หรอสแตนมากครับพี่ว่าเป็นพอร์ตโฟลิโอดีคนออมสินไม่อยู่อุ้ยมันโดนซับซ้อนมากเลยอ่ะมันเหมือนจะเข้าไปลึกเลยนะเอากินขี้เหล็กเหรอโอ้เอากินอันไหนดีนึกว่าเป็นเกล็ดหอยงั้นเอาพะโล้ค่ะแล้วก็เอาอันนี้ของพี่โอ๊คน่ากินอ่ะยอดเลยอ่ะเดี๋ยวน้ำเขาจะซื้อที่อื่นก็มีน้ำขวดก็มีนะอยากกินน้ำขวดปะล่ะลองดูก็ได้นะถ้าขยันเดินมาได้ทุกวันแหละเพราะว่ากินมันก็หลากหลายคนขายแบบหน้าตู่ๆเลยก็อยากกินแล้ววันนี้ไม่ได้พักเลยนะเห็นเหรอไม่ได้แลดูมันเยอะ
คนละ10 บาท 10 บาทครับ เยอะมากเลยอ่ะ20 บาท เฮ้ย นี่คืออ๋อลืมตังค์ถอน ช็อกโกแลต ราคา เป็นเศษที่ไปนู่นแล้วนู่นแล้วจะมาเป็นไทยมันสดขึ้นนิดนึง ผมนึกว่าให้ดูขนมปังมาตัดไงกำลังดูเลยก็เหมือนกันระดับเท่าไหร่ละ 1.68 แล้วเหรอ เออ เข้าเบอร์ นี่ไหมอันนี้ยอดดู อันนี้ยอดคนดู นี่ยอดคนซับ นั่นแหละ 1.68 แสนไง อย่าไปซับนะซับตะไคร้นะคะเด็กๆ อันนี้ทานเฟอร์มาเครื่องใหม่แล้ว ทานเฟอร์ตั้งแต่บ่าย 2 จนตอนนี้ 4 โมงแล้วเพิ่งเสร็จอย่าเฮ้ยสีมันเข้ากันเลยอ่ะ อันนั้นอะไรนะ XR เขาเรียก XR ป่ะตัวสีแดง XR รู้สึก X อะ iPhone X แต่ X อันนี้ X อะไรไม่แน่ใจคิดว่า XR Project Red เขาอะไรอยู่ เนี่ยไม่เขียน iPhone นี่ยังเขียนอยู่เลย iPhone หนักกว่าข้างซ้ายเนี่ยหนักจัง เอามาสูนไม่เบากว่าตัวนั้นอ่ะ พอๆกันแต่ฉันว่าอันนี้ก็ยังหนักกว่านิดหนึ่ง อ๋อ มึงก็ลองถือดิ เราถือแล้ว แต่14แม่งคือแบบโหจริงเหรอก็13ที่ใช้มามันก็หนักประมาณ14เนี่ยนะ แต่13ใส่เคสแล้วหนักขึ้นไปอีกนะ เนี่ยเบาขึ้นเยอะเลย เทียบกับเสี่ยวมี่ไหมดูน้ำหนักเสี่ยวมี่อันเนี้ยพอกันเลย2 เครื่อง เมียนน้องไมนี่ฟิตเนส ยังไม่ได้ใส่เคสเลย เครื่องแรกไปเก็บดีตามมาเยอะลองคอนเฟิร์มอีกทีไหมแต่หนูจำได้ว่าครั้งสุดท้ายที่คุยตกลงกันคือแบบบอกว่าไม่เอาหนูเป็นคนบอกว่าหนูไม่เอาเหมือนแอมเข้ามาตอนแรกๆแอมได้เพลงวิ่งที่ในเด็กหลังมีคอร์สไซส์นะไม่ใช่คอร์สไซส์คอร์สอะไรกิน แบตเหลือ58 เนี่ยเลขจาก14เปลี่ยนเป็น15ครับ พี่ถามมันมีอะไรใหม่ตอบไม่ถูกเลยอ่ะ อันไหนหนักกว่ากัน นี่ถ้าเดี๋ยวหนูเอาเคสออกให้ดู มันเป็นโปรไม่ใช่โปรแม็กมันก็ หนูใช้เป็นเคสกันกระแทกด้วยแหละ เคสกันกระแทกมันจะหนัก ไม่กล้า อีก ใช้ถือแล้วแบบ กันกระแทกแบบเลเวล3 ไม่กล้าใช้ ตอนนี้เหลือ49แล้วมันจะไปรอดยันสิ้นวันไว้เนี่ยชุบเดี๋ยวมาพูดเรื่องแบตก่อนกลับบ้านนะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมง 49 ตอนนี้แบตเคสเหลือ 28% แล้ว มีเริ่มลงนะจะบอกว่าเมื่อกี้ถ่ายไป1 เทคแล้วก็แบบลืมดีลีทไปจากเครื่อง14 โปรแล้วก็แบบต้องถ่ายใหม่คือตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับบ้าน โ
ตอนนี้เคสถ่ายได้14 Pro อยู่นะทุกคนแล้วก็เอาน้อง14 Pro ไปส่งต่อรุ่นน้องเพราะว่าเขาซื้อเครื่องต่อจากเคสนะคะถ้าเกิดปีหน้าเราอาจจะปล่อยเครื่องนี้ สีไว้ไทเทเนียมใครอยากรู้ว่าเราแบบปล่อยเมื่อไหร่ก็ตามในช่อง IG Sunday อยู่นะทุกคน ซึ่งแบตวันนี้ที่ใช้มาเราสตาร์ท100ที่ตอนเที่ยงตรงเนาะจริงๆเราเริ่มใช้ตั้งแต่ตอนเช้าแล้วแต่ว่าเราลืมชาร์จแบตก่อนออกจากบ้านมันก็เลยไม่ 100% ฉะนั้นคลิปนี้ก็รับ 100% ตอนเที่ยงเป๊ะนะคะทุกคนแล้วก็ตอนนี้6:50แล้วแบตที่เหลือก็คือ 28% เนี่ยคือเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วก็เอาเครื่อง14 Pro ไปส่งต่ออีกกับแบต 28% ก็มาลุ้นกันนะทุกคนว่าเราจะถึงบ้านก่อนแบตหมดหรือเปล่าไม่มันจะล้างเครื่องแล้ว ลาก่อน14 โปร อันนี้ไม่รู้ เสียงแบบคนโฆษณา อุ้ยดีมาก แต่วางไว้ตรงนี้จะหายไหมไม่หายแล้วไม่มีใครเอาไปหรอก ใครก็รู้หรอกว่ามันคืออะไร กี้ขอบคุณค่ะมาส่งเครื่องให้น้องแล้วน้องก็ให้คุกกี้มาด้วยไวๆส่งเครื่องแล้วค่ะให้มีความสุขกับ14 โปรชานมก่อนกลับบ้านและก่อนแบตจะหมดตอนนี้เหลือ 17% แล้วเหมือนที่คิดไว้ มาไข่มุกนุ่มหนึบเป๋าในน่ารักจังสีแบบ น่ารักเลย ระหว่างสดใสเวอร์มีตั้ง ตื่นเต้น ตื่นเต้น อยากกิน อยากกิน อยากกินมากเลย ก็เอายังไงนะครับ อันนี้จะเป็นสันในคู่กับสันนอกค่ะลูกค้า ข้าวแบบซุปอยู่แล้วเนาะ ใช่ค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันเนาะ ใช่ค่ะ โอเคครับ ข้าวน่ากินมากเลย มันนุ่มมากสรุปก็คือเราถึงบ้านประมาณ5:05 นาทีนะทุกคน สรุปก็คือมิชชั่นวันนี้ไม่ผ่านนะทุกคนเพราะว่าแบตเราหมดก่อนจะถึงบ้านก็คือแบตเราหมดไปตอน3:05 นาทีอันนี้คือภาพแคปเจอร์สุดท้ายที่เราแคปไว้ก็คือตกตามนี้เลยนะซึ่งถ้านับตั้งแต่แบต 100% จนถึงแบตหมดเลยเคสคือให้ตั้งแต่ตอนเที่ยงจนถึงตอน3:05 นาทีเนาะเราก็ประมาณ9 ชั่วโมงแต่จริงๆคือในเว็บเขาจะเคลมไว้เลยว่า iPhone 15 Pro สามารถเล่นวิดีโอได้สูงสุด23 ชั่วโมงแต่ว่าใดๆแล้วว่ามันก็ขึ้นอยู่กับ activity การใช้งานของแต่ละคนเนี่ยอย่างตอนเช้าแบตเรามันไม่เต็มเราก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ค่อยเห็นผลมากเท่าไหร่คิดก็เลยไปชาร์จแบตให้มันเต็ม100ตอนเที่ยงแล้วก็พยายามเก็บสแต็กว่าแบตมันลดลงเท่าไหร่แล้วก็จะเห็นว่าวันนี้ที่เคสใช้ก็จะมีการใช้งานช่วงที่หนักช่วงที่ทรานสเฟอร์ระหว่าง iPhone 14 Pro มายัง iPhone 15 Pro ซึ่งมันจะเปิดหน้าจอตลอดเวลาก็เลยจะกินไปประมาณ2 ชั่วโมงที่รู้สึกว่าใช้งานแบตค่อนข้างหนักแล้วก็เราก็จะใช้งานเหมือนมีถ่ายรูปมีถ่ายวิดีโอถ่ายวอล์กระหว่างวันไปด้วยการใช้งานฟังก์ชันถ่ายรูปมันก็จะกินแบตเหมือนกันโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นสายการไว้ทำงานแบบเราเนาะทุกคนก็คงจะทำแอคทิวิตี้ประมาณเคสถามว่า14 Pro แบตมันเพียงพอไหมเราว่าถ้า1 วันเนาะ1 วันถ้าเกิดเราเป็นคนกลับบ้านไวก็
ก็คงเพียงพอนะ สมมติถ้าเกิดเราแบบทำงาน8 โมงกลับบ้าน5 โมงถึงบ้านก็คงอาจจะไม่ต้องพกสายชาร์จอย่างวันนี้เราว่าเราค่อนข้างที่จะใช้แบตเยอะอยู่นะก็อยู่ประมาณได้9 ชั่วโมงเนาะพอมันเป็น15 โปรรู้สึกว่าในเรื่องของน้ำหนักพอเปลี่ยนวัสดุเป็นไทเทเนียมมันค่อนข้างเบาขึ้นแล้วก็จับถนัดมือมากๆเลยส่วนตัวก็รู้สึกว่าเอาตรงๆนะคิดว่ามันไม่ค่อยต่างจาก14 โปรมากอะเคสใช้แล้วเคสรู้สึกว่ามันจะมีเรื่องแสงที่จะมีความแบบปรับชัดเข้มขึ้นมีความเป็นแสงสีที่เลียวขึ้นก็รู้สึกว่าโอเคสีมันสดขึ้นก็ถ่ายวอล์กออกมาก็สวยดีนะคะเพราะว่าแบตของ14 โปรกับ15 โปรถ้าดูบนเว็บมันก็จุเท่ากันเลยนะแบตมันก็กันแต่ว่าในเรื่องของน้ำหนักเรื่องของน้ำหนักเราชอบมากเลยใช้รุ่นโปรมาตั้งแต่12 โปรแม็ก13 โปร14 โปรพอมันเป็น15 โปรรู้สึกว่าในเรื่องของน้ำหนักเบาขึ้นถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วอยากจะแนะนำว่าทำยังไงให้แบตมันมากขึ้นก็แนะนำใต้ description มาได้นะคะก็หวังว่าจะตัดสินใจว่าจะซื้อใหม่ดีหรือไม่ซื้อใหม่ดีก็แล้วแต่นะทุกคนตอนนี้ก็ดึกมากแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปทำงานตอนเช้าอีก Good night นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้ทุกคนตัดสินใจว่าจะซื้อไหมนะ